มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะตลาดเซฟวันโคราชเจอพายุฝนน้ำท่วมเซฟวันโคราชน้ำท่วมเมื่อเวลา 16 นาฬิกาที่ผ่านมานี้นะคะได้เกิดฝนตกลงมาอย่างหนักในพื้นที่เขตเทศบาลนครราชสีมาค่ะส่งผลให้เกิดน้ำท่วมขังถนนหลายชุมชนเลยนะคะโดยเฉพาะที่บริเวณถนนมิตรภาพหน้าตลาดเซฟวันนะคะซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มมีน้ำท่วมขังสูงรอการระบายค่ะโดยเฉพาะหน้าตลาดเซฟวันนะคะมีน้ำท่วมสูงช่องจราจรด้านนอกขาออกเมืองโคราชรถผ่านไม่ได้นะคะขาออกโคราชรถติดหนักการจราจรขาออกเมืองโคราชสามารถฉายได้2ช่องจราจรด้านในค่ะรถติดสะสมยาวไปถึงต่างระดับแยกปักธงชัยนะคะน้ำท่วมขังค่ะตามภาพเลยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจาก Viral Fish Pro ค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ